เคชันนะคะของเราเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะโดยการที่เราเน้นทำกับผู้ปกครองและคุณครูเพื่อให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยไปแนะนำและถ่ายทอดต่อให้กับเด็กเล็กนะคะเด็กระดับอนุบาลหรือเด็กระดับประถมต้นนะคะเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราพัฒนาเด็กในวัยเด็กเนี่ยให้รักการอ่านนะคะแล้วก็ในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยตัวนี้จะได้ผลดีเมื่อเด็กโตขึ้นในอนาคตเนี่ยนะคะถ้าเขามีนิสัยรักการอ่านแล้วเนี่ยชีวิตเขาก็จะสบายนะคะนั่นเป็นสิ่งที่เรามีความเชื่อตรงนั้นเราก็เลยเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านการศึกษานะคะสิ่งที่เราทำเนี่ยในปี 2549 เราได้ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะร่วมในโครงการโรงเรียนในฝันเราได้ดูแลโรงเรียนบ้านหนองขามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยนะคะเราไปจัดห้องสมุดนะคะเราไปจัดห้องเรียนภาษาอังกฤษเราไปจัดห้องคอมพิวเตอร์ให้นะคะห้องสมุดเนี่ยเราก็ไปทำใหม่หมดเลยนะคะก็คือไปรีโนเวทนะคะห้องสมุดเดิมที่มันทึบๆมันดูเก่าๆโบราณเนี่ยนะคะเราก็ไปทำเป็นติดกระจกนะคะให้มีแสงสว่างเข้ามานะให้เด็กได้มองเห็นวิวแล้วก็จัดหนังสือใหม่ๆเข้าไปให้นะคะทาสีระบายสีมีชั้นวางสีสันนะคะแล้วก็มีเก้าอี้นั่งสำหรับเด็กๆที่เป็นนั่งสบายๆเด็กสามารถนั่งนอนอ่านหนังสือได้นะคะก็เมื่อเราเข้าไปตรงนั้นเนี่ยเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงคือเด็กเนี่ยจากเดิมที่ไม่ค่อยชอบเข้าห้องสมุดนะคะหลังจากที่เราทำให้เนี่ยโอ้เด็กนี่ชอบมากนะคะกลางวันพักกลางวันก็จะวิ่งเข้าห้องสมุดนะคะก็ได้ความรู้จากตรงนี้มากพอสมควรนะคะหลังจากนั้นเราก็มีห้องคอมพิวเตอร์เรามีคอมพิวเตอร์50เครื่องนะคะประมาณ50เครื่องก็ลงไปแล้วเราก็มีผู้มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ไปสอนเรื่องของการใช้ไปสอนแต่การเรื่องของอินเทอร์เน็ตของออนไลน์นะคะโปรแกรมต่างๆก็มีเข้าไปช่วยเหลือดูแลไปแนะนำคุณครูเพื่อสอนให้กับเด็กๆอีกทีหนึ่งนะคะและห้องภาษาอังกฤษนะคะห้องนี้จะเป็นห้องที่เราภูมิใจมากเป็นจุดเด่นของเราเลยนะคะเราก็ไปทำห้องให้แล้วเราก็ไปจัดหนังสือชุดภาษาอังกฤษ English Time เนี่ยลง50ชุดนะคะแล้วก็คุณครูก็จะใช้เป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เดินเรียนนะคะเด็กจะเรียนภาษาอังกฤษก็มาห้องนี้นะคะเราส่งเจ้าหน้าที่ไปแนะนำในการใช้อุปกรณ์ต่างๆซึ่งมีทั้งDVD มีทั้งหนังสือ DVD เพื่อให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ชุดนี้สื่อในการเรียนภาษาอังกฤษชุดนี้กับเด็กอย่างเต็มที่นะคะแล้วผลก็เป็นที่น่าพอใจนะคะเด็กสนุกสนานมากนะคะชอบจากเดิมที่เด็กไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเด็กก็ชอบในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ยังมี DVD ที่เป็นตัวการ์ตูนหรือเป็นตัวผู้แสดงเป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็มีสำเนียงภาษาอังกฤษเด็กก็สามารถจะเรียนรู้สำเนียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะคะจาก DVD ตรงนั้นนะคะเราก็มีเจ้าที่ที่จะไปเข้าไปคอยแนะนำให้คุณครูอย่างต่อเนื่องในเรื่องนี้นะคะเด็กสนุกค่ะมีความสุขแล้วคุณครูเนี่ยผลออกมาก็คือเด็กโรงเรียนนี้เนี่ยไปประกวดวิชาภาษาอังกฤษนะคะในเขตระดับอำเภอระดับเขตหรือระดับจังหวัดเด็กได้รางวัลนะคะติด1 ใน 10นะคะได้ประกาศเกียรติคุณเด็กก็มีความสุขมีความภูมิใจเอาไปอวดคุณพ่อคุณแม่นะคะก็นำความภาคภูมิใจมาให้กับตัวเด็กเองให้กับโรงเรียนและก็ชุมชนนะคะและเรายังคงไปทำในรูปแบบนี้ให้กับโรงเรียนชุมชนหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะจัดหนังสือเข้าไปให้เหมือนกันทำในลักษณะเดียวกันเช่นกันค่ะเด็กโรงเรียนนี้นะคะก็มีการประกวดนะคะในเรื่องของภาษาอังกฤษเด็กก็ได้รางวัลเหมือนกันคุณครูก็มีความสุขนะคะแล้วก็ชุมชนก็มีความสุขนะคะตรงนั้นเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยโรงเรียนนี้ภาคภูมิใจเลยบอกเลยว่าโรงเรียนเราภาคภูมิใจมากในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษที่เราพัฒนาให้กับเด็กๆนะคะนอกเหนือจากนั้นเรายังมีการจัดอบรมครูภาษานะคะคุณครูภาษาอังกฤษประมาณ180ท่านนะคะในเขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะก็โดยที่มีอาจารย์เราเชิญวิทยากรคืออาจารย์จินตนาไปการสุรีท่านเป็นผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการกองแปลนะคะกระทรวงศึกษาธิการท่านก็ไปแนะนำนะคะวิธีการสอนภาษาอังกฤษให้กับคุณครูภาษาอังกฤษนะคะแล้วเรายังมอบแผนนะคะแผนการสอนให้คุณครูเพื่อให้คุณครูเนี่ยสามารถจะนำไปถ่ายทอดไปสอนให้กับเด็กๆอย่างง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรายังมีการจัดอบรมจัดบรรยายให้กับผู้ปกครอง
นะคะเพื่อผู้ปกครองเนี่ยไปถ่ายทอดนะคะสิ่งต่างๆที่ดีให้กับลูกอีกทีหนึ่งหัวข้อที่เราพูดคุยกับผู้ปกครองนะคะก็คือในเรื่องของการเลี้ยงลูกยังไงให้มีความสุขให้ลูกมีความสุขนะคะแล้วก็เราก็เชิญในระดับคุณหมอไปให้คำแนะนำในการเลี้ยงดูบุตรนะคะให้ถูกต้องนะคะจิตวิทยานักจิตวิทยาเด็กก็ไปพูดคุยนะคะให้ฟังแล้วก็ต่อจนหัวข้อเรื่องของการแนะนำเด็กแนะนำผู้ปกครองนะคะให้ช่วยลูกในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะเตรียมความพร้อมลูกนะคะสู่ AEC ในด้านภาษาอังกฤษเนี่ยสู่ AEC เนี่ยทำยังไงนะคะผู้ปกครองก็เอาไปช่วยลูกอีกทีหนึ่งนะคะก็เป็นสิ่งที่ไมเนอร์จัดทำซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไมเนอร์ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะล่าสุดเนี่ยเราไปจัดที่โรงแรมมนเทียนนะคะในเดือนกรกฎานะคะที่ผ่านมาก็มีผู้ปกครองเข้าร่วมฟังเนี่ยประมาณรอบละกว่า150ท่านนะคะก็มีความสุขแล้วก็ขอบคุณกันมานะคะแล้วก็ถือว่าได้รับความร่วมมือดีจากผู้ปกครองเยอะแยะนะคะนอกเหนือจากนั้นเรายังทำกิจกรรมให้กับเด็กด้วยนะคะเมื่อผู้ปกครองมาร่วมฟังอบรมกับเราร่วมกับฟังบรรยายกับเรานะคะก็จะพาลูกๆมาด้วยเราก็มีเจ้าที่ที่ดูแลและทำกิจกรรมกับเด็กสอนให้เด็กนั่งสมาธินะคะสอนให้เด็กรู้จักแบ่งปันให้รู้จักใช้ชีวิตในสังคมได้ยังไงก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะให้ความรู้ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็สอนให้เด็กหรือก็คือหรือไม่ก็เล่านิทานนะคะให้เด็กสนุกสนานนะคะเรายังส่งเสริมกิจกรรมที่ทำในครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะด้วยนะคะก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไมเนอร์เนี่ยทำอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะเรามีความเชื่อมั่นว่าเราจะมุ่งมั่นที่จะช่วยพัฒนาเด็กนะคะอย่างต่อเนื่องตลอดไปเพราะเราก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยนะคะจะช่วยทำให้เด็กเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่ดีของสังคมเป็นเด็กที่ดีของประเทศชาติต่อไปไมเนอร์ก็ยังคงจะทำกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาให้เด็กแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ในการพัฒนาลูกต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ